เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2560 ณ โรงภาพยนตร์ SFX Cinema ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าว บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด ร่วมกับ โรงภาพยนตร์ในเครือ SF จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์โฆษณา Digital Sound Check ชุด The Call of Nature เสียงเรียกจากธรรมชาติด้วยการนำเสนออย่างตื่นตาตื่นใจของภาพผ่านรถปิกอัพสปอร์ตออฟโรด Isuzu D-Max V-Cross 4x4 และสัมผัสระบบเสียงที่สมบูรณ์แบบที่สุดแห่งโลกของภาพยนตร์ในงานมีนักแสดงหนุ่มปั้นจันทร์ปรมาอิ่มอโนไทยร่วมรับชมภาพยนตร์ดิจิตอลซาวด์เช็คชุดใหม่เป็นครั้งแรกพร้อมกันอีกด้วย